คนสองคนเท่านั้นได้มาพบกันมาเจอกันมารู้จักกันและเจอกันได้หลายวันต้องกลับมาตั้งแต่เดือนกันแล้วผ่านมาก็จะเป็นเรื่องที่สามด้วยจากจากนั้นจากไม่สามารถเลยจะได้เวลาในวันที่วันนี้ตรงกับเราทั้งแล้วนะครับไม่สามารถตอบได้เลยนะครับว่ารักเราเป็นยังไงเราอาจจะเป็นแบบไหนขอเวลาการมานะครับเราทั้งสองคนก็ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับด้วยความสองคนนะครับแต่พร้อมแล้วเรามาได้ร่วมกันในความสุขกันนะครับของตามของของคนไทยนั้นนะครับเป็นคนไทยแต่เป็นความอ่อนน้อยและความอ่อนหวานนะครับและก็ต้องขอบคุณนะครับผมก็ต้องขอแทนในระยะหนึ่งเข้าเกี่ยวกับสายเรื่องราวของการขอเป็นตัวแทนของเราและสาวอย่างเป็นทางการด้านเข้ามาทำขอเสร็จก็ครับ ครับผมสวัสดีครับผมเข้าใจทางจากเจ้าดาวครับวันนี้ก็จะเป็นวันดีนะครับทางท่านนี้ก็ได้รับให้ช่อปองมาก็ถือว่าวันนี้ในเวลาผมและหลายท่านของครอบครัวก็จะถือโอกาสนี้มารอเป็นทางเดียวกันไม่ทราบว่าทางพ่อแก่และคุณพ่อคุณแม่มีความคิดเห็นเป็นยังไง
เ
จะเป็นครอบครัวใหม่นั้น